คนน่าจะเคยได้ยินเรื่องของมนุษย์คู่แรกบนโลกที่ถูกสร้างโดยพระเจ้าโดยคนแรกเป็นผู้ชายชื่อว่าอดัมและอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อว่าอีฟแต่มีใครเคยสงสัยกันไหมคะว่าช่วงชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยเกิดเมื่อช่วงปีไหนกี่พันกี่หมื่นกี่ล้านปีที่แล้วถ้าใครเคยสงสัยและยังไม่มีคำตอบวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะไม่น่าเชื่อว่ามีการถกเถียงเรื่องนี้กันค่อนข้างแพร่หลายและแต่ละแหล่งข้อมูลที่เราหามาได้ก็แตกต่างกันไปโดยเราจะสรุปมาให้เป็นการวิเคราะห์ใหญ่ๆ2แบบก็คือทฤษฎีที่ตีความจากไบเบิลและทฤษฎีที่มาจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะทฤษฎีที่1มาจากการตีความจากบันทึกในคัมภีร์ไบเบิลแต่ยังอิงวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยก็คือ God created man ในที่นี้ก็คือพระเจ้าสร้างมนุษย์โดยชื่ออดัมที่พวกเรารู้จักกันมีรากศัพท์มาจากภาษาบาบิโลเนียนและเป็นคำเรียกมนุษย์โดยทั่วไปด้วยซึ่งในไบเบิลก็ซัพพอร์ตความหมายนี้เหมือนกันนอกจากนี้จาก Hebrew Old Testament คำว่าอดัมสามารถแปลว่าบุคคลหรือ species หนึ่งก็ได้และจาก Hebrew Old Testament เหมือนกันก็จะมีการบันทึกว่า created he them ซึ่งจะแปลได้ว่า primitive root หรือแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่ารากเหง้าดั้งเดิมซึ่งหมายความว่ามนุษย์คนแรกที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่อดัมแต่เป็นเหล่าเวอร์ชั่นก่อนหน้าที่ยังไม่พัฒนาเท่าอดัมและสร้างให้อยู่ทั่วโลกเลยโดยเริ่มตั้งแต่ทวีปแอฟริกาตามที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันบอกแล้วก็อพยพถิ่นฐานไปทั่วโลกพอสร้างไปสร้างมาดูการพัฒนาเราก็ค่อยออกมาเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริงๆหรือว่าอดัมนั่นเองซึ่งภาษาพูดและภาษาเขียนก็ได้พัฒนาตามมาหลังจากการเกิดของอดัมและอีฟซึ่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในภาษาเขียนก็เกิดขึ้นในช่วง 5,000 ปีก่อนคริสตกาลหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่กลับมาที่ไบเบิลในคัมภีร์ Lost Books of Bible หลังจากอดัมและอีฟได้กินผลไม้ต้องห้ามเข้าไปพระเจ้าก็ได้เตะโด่งทั้งสองออกจากสวนเอเดนโดยทั้งอดัมและอีฟต่างก็หดหู่กันมากจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปพระเจ้าก็เลยต้องลงมาอธิบายเพิ่มเติมว่าจากนี้ไปอีก5 วันครึ่งพระเยซูจะลงมายังโลกและจะไถ่บาปของพวกเจ้าและเมล็ดพันธุ์ของพวกเจ้าซึ่ง5วันที่ว่าก็คือ 5,000 ปีบวกกับอีกครึ่งของ 5,000 ก็คือ 2,500 ปีใช่ไหมรวมกันก็จะเป็น 7,500 ปีประเดี๋ยวก่อนรู้ได้ยังไงว่า5วันของพระเจ้าเท่ากับกี่วันกี่เดือนกี่ปีของโลกมนุษย์ซึ่งกันเนี่ยในคัมภีร์เขาก็ได้บอกไว้ว่า One day is with the Lord as 1,000 years and 1,000 years as a day หรือก็คือ1วันของพระผู้เป็นเจ้าเท่ากับ 1,000 ปีของมนุษย์อดัมและอีฟใช้เวลาอยู่ในสวนเอเดนทั้งหมด5 ชั่วโมงครึ่งก็จะเท่ากับ229 ปีของมนุษย์เรานั่นเองเมื่อนำมารวมกันก็จะได้ความว่าอดัมและอีฟเกิดมาในช่วงประมาณ 9,800 ปีถึง 9,700 ปีที่แล้วนั่นเองซึ่งพอหลังจากนั้นอดัมและอีฟและเหล่าเมล็ดพันธุ์มนุษย์ทั้งหลายก็ได้เปลี่ยนจาก hunter gatherers มาเป็น farmers ปลูกพืชพันธุ์และเข้าสู่ปฏิวัติเกษตรกรรมในยุคนั้นซึ่งได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์ไปตลอดกาลนั่นเองมาต่อกันที่ทฤษฎีที่2จากวิทยาศาสตร์นะคะจะหาว่าอดัมและอีฟมีชีวิตอยู่ตอนไหนนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องศึกษาย้อนรอยโครโมโซม Y หรือว่าโครโมโซมเพศชายและ DNA ไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นยีนที่มีลักษณะพิเศษของมนุษย์ค่ะและเมื่อย้อนรอยกลับไปก็ได้พบว่าจริงๆแล้วช่วงชีวิตระหว่างมนุษย์เราในปัจจุบันกับอดัมและอีฟอาจไม่ได้ห่างกันมากอย่างที่คิดไว้ก็ได้ซึ่งเหตุผลที่ต้องย้อนรอยโครโมโซม Y กลับไปเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อมนุษย์มีการสืบพันธุ์มาระยะหนึ่งนะคะพวกยีนจากฝั่งผู้ชายหรือจากฝั่งพ่อก็จะมาถึงจุดจบคือมันคือหลายทอดจนกระทั่งตัวเนี้ยมันถูกทับกลบลงไปจึงพูดได้ว่าเดิมทีมนุษย์ผู้ชายอาจจะมีเจ้าโครโมโซม Y ตัวเดียวกันซึ่งสืบลงมาจากอดัมนั่นเองโดยเจ้าโครโมโซม Y ตัวเนี้ยก็จะรู้จักกันในนาม Y โครโมโซมอดัมค่ะเช่นเดียวกับฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นไมโตคอนเดรียอีฟที่สืบทอดจากอีฟลงสู่ลูกๆชายและหญิงนั่นเองค่ะและเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการเริ่มทดลองในส่วนนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งในปี 1987 นักวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้นำคนจำนวน147 คนจากทั่วโลกมาศึกษายีนโดยวิธีการศึกษานะคะก็ใช้ molecular clock ซึ่งเป็นเทคนิคในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของ DNA ในแต่ละ generation และการทดลองนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าอีฟน่าจะมีชีวิตอยู่ราวๆ 200,000 ปีที่แล้วในขณะที่อดัมมีชีวิตอยู่ราวๆ 100,000 ปีที่แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตั้งแต่ปี 1987 มันอาจจะนานมาแล้วหรือเปล่าแล้วคนที่เอามาศึกษาเนี่ยก็147 คนเองก็คือหลังจากนั้นนะคะก็มีการทดลองอีกมากมายเลยแล้วก็ใช้จำนวนคนมากกว่านี้นะคะแต่ว่าการทดลองอื่นๆที่ตามมาก็จะได้ช่วงชีวิตที่อดัมมีชีวิตอยู่ราวๆแบบ 120,000 ปีถึง 200,000 ปีที่แล้วและอีฟก็ในช่วงประมาณเดียวกันก็คือตั้งแต่การทดลองแรกจนถึงการทดลองครั้งหลังๆเนี่ยมันก็จะได้ช่วงเวลาอยู่ราวๆเดียวกันเนี่ยแหละค่ะถ้าใครที่ฟังแล้วงงกับความวิทยาศาสตร์ในคลิปนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าเด็กศิลป์ขี้สงสัยอย่างเราก็งงไม่แพ้กันค่ะถึงขั้นต้องหาความหมายของแต่ละอย่างเพื่อทำความเข้าใจก่อนที่จะนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันเลยถ้าใครยังไม่จุใจอยากจะรู้เรื่องของโนอาห์หรือโมเสสเพิ่มเติมก็บอกได้นะคะเพราะว่าทั้ง2คนนี้ก็อยู่ในสโคปความสงสัยของเราเหมือนกันและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมาฟังหาคำตอบกันแล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์เนิร์ดขี้สงสัยกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ